สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเนสเล่นะครับเนสเล่เพียวไลท์น้ำดื่ม 1.5 ลิตรนะครับผมจะนำขวดพลาสติกมากลับมาใช้ประโยชน์กันนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดน้ำดื่มเนสเล่ครับ 1.5 ลิตรครับผม